คราวนี้เราก็จะมาต่อในขั้นตอนที่2นะครับหรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่2ก็ได้ประมาณนี้นะช่วงแรกนี่ก็คือเราซ่อมเจ้าตัวเมนบอร์ดเรียบร้อยทดสอบแล้วเมนบอร์ดด้านบนทำงานได้นะครับทำไมผมถึงยังไม่เสียบสายตัวนี้เข้าไปนะครับสมมุติว่าถ้าเสียบสายเข้าไปเลยเนี่ยแล้วทดสอบพร้อมกันเลยถ้าเครื่องปกติก็ออกหน้าเครื่องไปนะครับแรงดันก็ออกหน้าเครื่องก็จบไปแต่ถ้าสมมุติว่าเครื่องไม่ปกติคราวนี้สมมุติว่าเครื่องไม่ปกติอาจจะมีไดโอดช็อตมีหม้อแปลงเสียนะครับหม้อแปลงช็อตรอบอยู่ถ้าเราเสียบสายไปปั๊บนี่ดีไม่ดีครับไอตัวที่ช็อตตัวที่เสียอยู่ก็จะย้อนกลับมาทำให้ชุดนี้ระเบิดหรือว่ามีการระเบิดไปเราก็เลยจะไม่รู้ว่าเอ้าที่เราซ่อมนี่เมนบอร์ดใช้งานได้หรือว่าเสียตรงไหนนะครับอ่ะคราวนี้ตอนนี้เรารู้แล้วว่าในส่วนของเมนบอร์ดนี่ทำงานได้เรียบร้อยแล้วนะครับเราเปิดสัญญาณมานะครับแล้วก็เอาหลอดไฟมาค่อมทำงานได้ปกตินะครับต่อมาเราก็จะใช้เจ้าตัวหม้อแปลงตัวนี้ต่อลงไปเลยนะครับก็ก่อนต่อเราก็เช็คที่หน้าเครื่องก่อนนะครับหน้าตู้นะเจ้าตัวหน้าตู้เนี่ยจะมีขั้วบวกขั้วลบก็คือขั้วเชื่อมมันเองนะครับขั้วเชื่อมนะผมก็จะเช็คไปที่ไดโอดนะไดโอดปกติก็จะขึ้นหนึ่งข้างไม่ขึ้นหนึ่งข้างนะครับประมาณ 0.1 โวลต์นะครับด้านนี้ขึ้นไหมด้านนี้ก็ไม่ขึ้นนะครับโอเคไดโอดไม่มีอะไรช็อตนะปกติถือว่าปกตินะครับแล้วคราวนี้ถ้าใส่ลงไปแล้วแรงดันไม่ออกครับแรงดันไม่ออกหน้าเครื่องไดโอดเราเช็คไปแล้วครับก็จะหมายถึงว่าอาจจะเป็นหม้อแปลงนะครับคราวนี้เราก็จะบีบให้แคบลงไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะหาตัวเสียเดี๋ยวเราลองดูครับตอนนี้ถ้าเกิดใส่เข้าไปแล้วเสียนะแล้วถามว่าติ๊กเราจะทดสอบไหมติ๊กเราก็ยังจะไม่ทดสอบครับเพราะว่าเจ้าตัวแผงติ๊กคราวนี้ระบบติ๊กเนี่ยครับอยู่ข้างล่างถ้าเกิดต่อติ๊กลงมาติ๊กระเบิดอีกก็ไม่รู้ว่าหม้อแปลงระเบิดหม้อแปลงในนี้ระเบิดหรือว่าไดโอดช็อตหรือว่าติ๊กระบบไฮโวลต์ตรงนี้เสียนะครับแต่ตอนนี้เราค่อนข้างจะรู้แล้วว่า1นะครับไอตัวไดโอดพวกนี้ทำงานได้ปกติเราวัดที่หน้าเครื่องแล้วปกติไดโอดปกติก็เหลือแต่หม้อแปลงครับถ้าแรงดันไม่ออกหรือมีปัญหาหม้อแปลงก็จะเป็นหม้อแปลงนะครับถ้าทำงานได้แล้วเราก็ค่อยทำติ๊กต่อโอเคต่อไปนะครับคราวนี้ผมจะเอาหลอดไฟนะมาต่อไว้ตรงนี้นะครับเราก็จะเช็คแรงดันเลยเช็คแรงดันนะครับเราดูหลอดไฟนะถ้าสว่างก็โอเคใช้งานได้เปิดเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งคราวนี้อีกอย่างหนึ่งเสริมขึ้นมาสำหรับเครื่องที่เป็นติ๊กนะเราก็เช็คอย่างนี้ก็ได้ว่าเครื่องเราจะทำงานได้ไม่ทำงานได้ไปด้วยนะครับอันนี้เหลือนะเรายังไม่ได้เช็คติ๊กผมก็เอาหลอดไฟมาค่อมเฉยๆนี่แหละแล้วอันนี้ก็ต่อลงไปถ้ากดสวิตช์ปกตินะครับถ้าเครื่องปกตินะกดสวิตช์ปึ๊กอันนี้ก็ต้องติดไอหลอดไฟตรงนี้ก็ต้องออกประมาณนี้เท่านั้นก็เช็คไปด้วยกันนะครับลองดูนะเปิดเลยนะครับ3 2 1โอเคเปิดเรียบร้อยนะครับเปิดแล้วนะเปิดแล้วปกติได้ยินเสียงเครื่องทำงานพัดลมทำงานสังเกตครับถ้ากดแล้วต้องติดนะ3 2 1ติดนิดนึงแล้วหายไปเลยครับเนี่ยกดแล้วไม่ทำงานกดแล้วไม่ทำงานครับกดแล้วไม่ทำงานเกิดอะไรขึ้นตรงนี้เป็นขั้นตอนมาตรฐานเลยนะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าอย่าเพิ่งเสียบสายตอนนี้เราอยู่ในสเต็ปที่เราต้องเสียบสายแล้วก็ตรวจไดโอดแล้วก็หม้อแปลงตอนนี้ประเด็นน่าจะหม้อแปลงน่าจะเสียนะครับหม้อแปลงน่าจะเสียวิธีการเช็คหม้อแปลงครับคราวนี้วิธีการเช็คหม้อแปลงนะปิดสวิตช์ก่อนนะครับดึงสายตรงนี้ออกมานะตรงนี้จะมีสายดำสายแดงนะครับสายดำสายแดงสายแต่ละเส้นจะวิ่งลงไปที่หม้อแปลงแดงหนึ่งข้างแล้วจะมาครบดำหนึ่งข้างประมาณนี้นะแดงหนึ่งข้างจะครบดำหนึ่งข้างแต่เราไม่รู้ว่าแดงเส้นนี้ดำเส้นไหนโดยหลักการจะเป็นอย่างนี้นะครับโดยหลักการนะเราก็ดูที่ตรงนี้ครับสีแดงนี่เขาจะคอมมอนกันทั้งหมดเลยดูที่ลายปิ้นนะสังเกตที่ลายปิ้นนะครับอันนี้ลายดำหนาตรงนี้คือเขียวหนาตรงนี้อันนี้คือลายทองแดงครับตรงนี้เขาจะคอมมอนกันหมดเลยตรงนี้จะลงไปหม้อแปลงทีละเส้นทีละลูกอันนี้ก็เป็นหม้อแปลงนั่นแหละแต่ว่าเขาจับคอมมอนกันนะครับ
อันนี้ก็ไปหม้อแปลงทีละลูกนะเราลองวัดดูนะวัดโอห์มปี๊ดดูนะครับแต่ละเครื่องไม่เหมือนกันนะบางเครื่องจะวางด้านนี้บางเครื่องจะวางด้านนี้แต่โดยส่วนใหญ่ถ้าเครื่องที่เป็น3 บอร์ดจะอยู่ลักษณะนี้นะครับโอเคอันนี้นะอันนี้คือเขาต่อกันทุกตัวเลยนี่ครับแต่ตัวนี้ต่อไหมเนี่ยตัวนี้ไม่ต่อนะเนี่ยตัวนี้ไม่ต่อตัวนี้ไม่ต่อนะครับแล้วตัวนี้ล่ะตัวนี้จริงๆเขาก็ไม่ได้ต่อกันเขาต่อกันอยู่ตรงนี้ตัวนี้เนี่ยตัวนี้เขาก็ไม่ได้ต่อครับตัวนี้อาจจะต่ออาจจะต่อดำตัวนี้อันนี้คู่ดำเนี่ยครับอันที่2เส้นที่2สีแดงก็จะเป็นดำตัวนี้ไม่ดำตัวนี้เขาจับเป็นคู่เป็นคุณคราวนี้สิ่งที่เราจะต้องทำคือเราจะต้องปลดหม้อแปลงออกปลดออกไปก่อนนะครับปลด1 2 3ปลดออกไปนะปลดเราก็กดตรงนี้ครับเราต้องตรวจเช็คว่าเจ้าตัวหม้อแปลงนี่เป็นปัญหาไหมนะครับเช็คแบบนี้นะตรงนี้เหลือ1 เส้นเหลือ1 เส้นนะกดลงไปเลยเช็คทีละลูกครับหม้อแปลงนี่นะสลับกันได้สลับซ้ายขวาหน้าหลังได้สลับไปซ้ายไปขวาได้อันนี้ไม่ต้องเรียงลำดับก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรโอเคตอนนี้เหลือหม้อแปลงอยู่1 ลูกนะครับอันนี้คอมมอนนะเปิดครับคราวนี้ถ้ากดแล้วยังมีปัญหาอยู่อาจจะเป็นลูกนี้หรืออาจจะทั้งหมดหรืออาจจะเป็นตัวอื่นตัวอื่นก็ไม่แน่ใจแล้วเพราะว่ามีไดโอดเราก็เช็คแล้วหรือจะรั่วก็ไม่แน่ใจลองดูครับคราวนี้ดูหน้าเครื่องด้วยนะเปิดนะครับ3 2 1แต่เครื่องนี้แปลกมันไม่ติด OC ไฟ OC อาจจะขาดก็ได้ผมจะกดนะถ้ากดติดก็แสดงว่าหม้อแปลงลูกนี้ทำงานได้หรือระบบผมไม่มีปัญหาอะไร3 2 1นี่ครับเห็นไหมอันนี้คือสเต็ปการซ่อมนะสังเกตตรงนี้ครับมุมกล้องตรงนี้นะเนี่ยมุมกล้องด้านนี้นะครับไฟหน้าตู้นะเนี่ยเดี๋ยวผมวันนี้นี่ครับเนี่ยไฟหน้าตู้ตรงนี้ครับเนี่ยหลุดไหมเดี๋ยวเอานี้ออกก่อนดูไฟหน้าเครื่องนะจะต้องติดนี่ครับติดแล้วแดงนะมองเห็นไหมในกล้องแทบจะไม่เห็นนะนี่ครับโอเคติดแล้ววัดแรงดันก็ได้นะครับแต่ระบบติ๊กไม่ได้ทำงานนะเราก็วัดได้ลองดูนะจะให้วัดดูแรงดันนะครับแรงดันนี่จะไม่ออกทั้งหมดเพราะว่าผ่านหลอดไฟนะครับผ่านปลั๊กกันระเบิดนะแรงดันก็จะมีพอประมาณลองดูครับแรงดันเท่าไหร่เนี่ยออก40 โวลต์จริงๆอาจจะออก50-60 โวลต์ก็ได้นะครับแต่เขาผ่านหลอดไฟนะลองดูต่อตรงครับตอนนี้ต่อตรงแล้วแรงดันออกจริงๆครับจะออกเท่านี้ออก40ออก44 โวลต์เป็นระบบติ๊กครับแรงดันก็เลยออกต่ำโอเคปิดแล้วปิดแล้วนะหม้อแปลงลูกนี้ใช้ได้ครับต่อไปครับต่อไปเราจะลองด้วยวิธีการลองหม้อแปลงทีละลูกหรือจะเอาสายใส่ทีละเส้นก็ได้ก็จะเหมือนกันลองดูนะตอนนี้เอาสายใส่เข้าไปเลยสายเส้นนี้ตอนนี้อยู่อย่างนี้เราสลับกันได้ครับสลับช่องได้อันนี้เส้นที่2นะเส้นที่2หม้อแปลงลูกที่2อันนี้ก็ลองลูก1ลูกที่2พร้อมกันแล้วครับถ้ามีปัญหาก็คือเส้นนี้ครับถ้ามีปัญหาก็คือเส้นนี้เหมือนเดิมนะถ้าเป็นระบบติ๊กเขามีตรงนี้มาเราก็ใช้ประโยชน์หน่อยตรงนี้ไม่ต้องใช้มิเตอร์วัดนะครับพร้อมเปิดเลยนะครับ3 2 1เปิดแล้วเปิดปกตินะสังเกตไฟนะครับ3 2 1ติดนะติดนะครับติดนะลูกที่2ไม่เป็นไรนะครับหน้าเครื่องหน้าเครื่องดูหน้าเครื่องก็ออกปกติออกแล้วนะครับอันนี้ถือว่าออกปกตินะปิดคราวนี้ลูกที่3ครับมาลุ้นกันลูกที่3ถ้าลูกนี้ยังติดอยู่ก็แสดงว่าหลวมหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วคราวนี้เริ่มชักแยงๆแล้วครับวันๆแล้วโอเคผมใส่ลูกที่3เข้าไปนะครับใส่ลูกที่3นะปึ๊บใส่เข้าไปแล้วคราวนี้กลับมาสมบูรณ์พร้อมกัน3 ลูก
3 ลูกแล้ว ถ้ายังได้อยู่ก็ผีหลอกแล้วครับงานนี้เพราะว่าก่อนหน้านั้นมันไม่ได้เนาะอ่ะพร้อมครับดูไฟนะปื๊ดเปิดแล้วรอแป๊บหนึ่งให้เครื่องทำงานเต็มที่ก่อน3ลูกที่3แล้วนะ3 2 1กึ๊บหายครับเนี่ยหายโอเคลูกสุดท้ายพอดีเลยลุ้นกันอยู่นะครับลูกที่3นะเส้นที่3นี่ครับเอาออกเลยครับใส่เลยครับคราวนี้เรียบร้อยเปิดเลยครับ3 2 1เปิดแล้วเขายังจะทำงานได้ไหม3 2 1ต้องรอเดี๋ยวต้องรอหน่อยเดี๋ยวอาจจะต้องรอให้ซีคายไปจุให้อะไรก่อนนะครับลองดูก่อนนะจะเป็นยังไงรอแป๊บหนึ่งครับให้ซีเขาคายไปจุก่อนลองดูก่อนอีกรอบหนึ่งครับลองดูนะคราวนี้3 2 1ใช้งานได้แล้วครับนี่เราต้องรอให้ตัว C ตัวอะไรเขาคายประจุก่อนนะครับโอเคหม้อแปลงลูกนี้เสียครับหม้อแปลงเสียต่อไปครับต่อไปสเต็ปที่3หรือว่าช่วงที่3แล้วกันเป็นสเต็ปที่3สเต็ปแรกเช็คเมนบอร์ดเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยสเต็ปที่2เช็คเอาท์พุตนะครับเอาท์พุตออกเรียบร้อยแล้วมีแรงดันออกนะครับสเต็ปที่3ครับเพราะว่าเขามีระบบติ๊กขึ้นมาเราก็จะเช็คระบบติ๊กครับคราวนี้ระบบติ๊กเราจะจ่ายไฟระบบติ๊กลงมาด้านล่างนะครับแล้วก็เช็คว่าเขาอาร์คไหมถ้าเขาไม่อาร์คก็ต้องดึงไอ้เจ้าตัวติ๊กนี่ออกมานะครับแต่ว่าเจ้าตัวหม้อแปลงก็ยังเสียอยู่นะเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะคราวนี้เราก็จะเช็คในสเต็ปที่3ต่อไปนะครับ